มีพนักงานผสมเกสรให้ด้วยนะวันนี้บานเยอะอยู่นะคะนี่พอแมงคู่ก็มาดูกันให้ชัดอีกทีเนาะถ้าสมมติว่าเราไม่มีตัวผสมเกสรเราก็เอามาแต่ว่าเนี่ยว้ายพ่อแมงผู้พึ่งเขาก็จะมาตอมอย่างนี้แต่หนูตัดมือนั่นก็หลายอยู่ผู้ใดมาตัดน่ะนะล้ำค่ะนี่ผสมเกสรให้ดูใหม่อีกครั้งนึงมีเพื่อนหลายคนเขาบอกว่าผสมยังไงผสมเลยนะคะตอนนี้ก็คือมันจะดีหน่อยก็คือถ้ามันบานเยอะเราก็มีแมลงมาช่วยละเห็นไหมคะแมงคู่ก็ช่วยอยู่แก้ว่าเราบอกมันยังบ่แก่หน่อยนะละมันตอนนี้มันกล้วยแม่แก้ว่ากล้วยบ่หายย่างแมลงภู่ก็จะช่วยเราเนี่ยมะม่วงมันถึงไปมันลงมาจังสี่แหละค่ะอย่าบังคับมันนะก็จะเขียวแต่ถ้ามันบานพร้อมกันเนี่ยแมลงมันก็จะมานะมันก็จะช่วยแล้วก็ลมก็ช่วยมีส่วนในการช่วยผสมเกสรได้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็จะเขียวอย่างเงี้ยอันนี้คือหลังฝนตกแล้วนะคะเพราะว่ามันมีช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยบานตอนฝนมาก็คือไม่ได้สักดอกเลยค่ะร่วงหมดเพราะว่ามันฝนมันฉะดอกพังเสียหายหมดแล้วก็ผสมใหม่แมลงช่วยด้วยเราก็ช่วยด้วยลมช่วยด้วยลมมีส่วนช่วยด้วยนะคะแมงคู่ก็จะมีพึ่งเห็นไหมคะปัจจัยคือถ้ามันบานเยอะๆมันก็จะเรียกแมลงมาช่วยเราแมงผู้ตัวนี้เอาเกสรไปเยอะเลยเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือมันก็ผสมด้วยเดี๋ยวจะให้ดูส่วนที่ผสมไว้แล้วที่มันติดลูกนะคะนี่เริ่มติดแล้วนะคะเนี่ยอันนี้เหี่ยวก็คือไม่ติดเนี่ยดูที่ติดที่ได้ผลก็เยอะอยู่นะเนี่ยเริ่มติดแล้วเนี่ยลูกมันเริ่มโตอย่างนี้เนี่ยเพิ่งมาแค่ตัวเดียวเองนะนี่เห็นไหมคะพึ่งก็ช่วยเราด้วยเนี่ยค่ะเอามาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะการผสมเกสรมันจะเป็นเกสรอย่างนี้เราก็เอามาแตะเลยค่ะแตะตรงเกสรตัวเมียเลยนะคะแมงผู้ก็เยอะว้ายคือช่วงเขาจะบานช่วงบ่ายกันเนาะบานช่วงบ่ายมันคือต้นมันไม่สูงนะคะหนิงก็ใช้วิชาผสมช่วยเขาด้วยส่วนถ้าต้นที่มันขึ้นบนต้นไม้สูงๆเราก็ต้องแบบนั้นนะ